สวัสดีมาอยู่กับผม TNT Gaming Thailand นะครับก็จะมาแคสเกมที่มีชื่อว่า Block City 1ครับผมต้องขอโทษตัวละครผมบั๊กตัวเนี่ยโอ้บั๊กโอ้เดี๋ยวหลุดแน่นอนดังนั้นขอตัดคลิปก่อนนะครับผมรู้สึกว่าผมเผลอเข้าเกมก่อนมันขอตัดคลิปไปอีก3 ล้านปีก่อนที่มันจะมากว่าผมจะเข้าเกมมาได้เลยจะ5 ล้านปีโอ้มาเริ่มรีวิวกันเลยโอเควิธีมันจะมารีวิวนั่นก็คือมินิกันร่าง2แต่ร่าง1มันดาวอีก4ใช่ไหมแต่กระสุนก็จะเป็น400แต่อันนี้มันจะดาวเมจเพิ่มขึ้นเลยนะครับกระสุนก็จะเพิ่มขึ้นไอเอ็นก็เลยเพิ่มขึ้นเลยนะครับโอเคบางคนก็บอกว่ามันเป็นปืนรัวครับบางคนบอกว่าเป็นปืนกลหนักเลยนะครับแต่ผมจะเรียกว่ามินิกันเลยนะครับเพราะว่ามันแล้วกันแก๊กตาลิงนี่ผมจะเรียกว่ามินิกันหรือกันแก๊กตาลิงแหลกอีกแล้วเข้าเลยโอเคจากนั้นผมก็จะไปรีวิวที่เมืองซอมบี้กันนะครับท่านผู้ชมคาดว่ารถคันนี้นะเป็นรถเร็วที่สุดเลยนะเป็นรถเร็วมันต้องอย่างนี้ดูนะครับมีเสียงรบกวนโอ้ยเร็วแนะนำเลยครับให้คุณเก็บเฮดซื้อรถคันนี้แหละเร็วหรือว่าจะเก็บซื้อรถคันนั้นก็ได้ครับผมแนะนำเลยโอเคผมทำเสร็จแล้วนะครับไอ้คนอ้วนนั้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับผมทำเสร็จทั้ง3 ภารกิจเลยนะครับ4 ภารกิจมันมี4 ภารกิจผมต้องไปแบบเบาๆเลยนะครับผมต้องไปแบบช้าๆโอเคให้ตรงนั้นมันโหลดเสร็จก่อนโหลดไหนซอมบี้มาเร็วมาตัวแรกเลยโอ้ยแหละโอ้ยเล่นยากเครื่องผมมันกากเลยนะครับตืบนี่1 ตัวเลี้ยวโอเคเต็มเลยนี่แหละยิงง่ายขึ้นนี่ครับคันว่าทุกคนกี่บาทรู้ไหมครับใช่ครับอัพเกรดมัน8,000แรงมากเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทำน้อยหน่อยนะครับถูกเลยครึ่งก็แล้วกันคือหมดเร็วหน่อยนะครับปืนนี้โอเคแล้วครับขอจบพาร์ทนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับซึ่งใครอยากดูคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับติดตามคลิปใหม่ของผมได้เลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย